ตามที่คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการผลักดันประเทศไปสู่เป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนกระทรวงคมนาคมโดยรฟม.ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โดยเร่งรัดดำเนินงานโครงการรถไฟฟ้าตามที่ได้รับมอบหมายเพื่อพัฒนาโครงข่ายขนส่งสาธารณะและแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคณะรัฐมนตรีได้มีมติในคราวประชุมเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2559 เห็นชอบให้รฟม.ดำเนินงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออกรฟม.จึงได้เร่งรัดดำเนินการประกวดราคางานโยธาครบทุกสัญญาเพื่อให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้และกำหนดลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างงานโยธาในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2560 โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์มีแนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกไปยังฝั่งตะวันออกระยะทาง 22.57 กิโลเมตรเริ่มต้นจากสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลแล้วเบี่ยงเข้าแนวถนนพระราม 9 ตัดผ่านถนนประดิษฐ์มนูธรรมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามคำแหงผ่านแยกลำสาลีตัดผ่านถนนกาญจนาภิเษกสิ้นสุดที่จุดตัดกับถนนสุวินทวงศ์บริเวณมีนบุรีเป็นโครงการรถไฟฟ้าขนาดใหญ่มีโครงข่ายทางวิ่งทั้งแบบใต้ดินและยกระดับมีสถานีรถไฟฟ้าจำนวน 17 สถานีอาคารจอดรถจำนวน 1 แห่งตั้งอยู่ที่บริเวณสถานีบ้านม้ารองรับรถได้ 1,200 คันและมีศูนย์ซ่อมบำรุง 1 แห่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของรฟม.ใกล้ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลบริเวณถนนพระราม 9 ภายในประกอบด้วยอาคารสำนักงานและศูนย์ควบคุมกลางอาคารซ่อมบำรุงอาคารจอดรถไฟฟ้าเป็นต้นโดยการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 6 สัญญาได้แก่สัญญาที่ 1 งานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงศูนย์วัฒนธรรมรามคำแหง 12 ระยะทางประมาณ 6.29 กิโลเมตรสัญญาที่ 2 งานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงรามคำแหง 12 หัวหมากระยะทางประมาณ 3.44 กิโลเมตรสัญญาที่ 3 งานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงหัวหมากบ้านม้าระยะทางประมาณ 4.04 กิโลเมตรสัญญาที่ 4 งานก่อสร้างโครงสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับช่วงบ้านม้าสุวินทวงศ์ระยะทางประมาณ 8.8 กิโลเมตรสัญญาที่ 5 งานก่อสร้างอาคารศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดแล้วจอดสัญญาที่ 6 งานออกแบบและก่อสร้างระบบรางช่วงศูนย์วัฒนธรรมสุวินทวงศ์โดยจะเริ่มดำเนินงานก่อสร้างในเดือนมิถุนายนปี 2560 เปิดให้บริการปี 2566 นอกจากนี้รฟม.ยังมีแผนการดำเนินงานโครงการรถไฟฟ้าที่จะต้องดำเนินการในปี 2560 ดังนี้โครงการอยู่ระหว่างการนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติดำเนินโครงการจำนวน 5 โครงการได้แก่ 1. โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงบางแคพุทธมณฑลสาย 4 2. โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก 3. โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกช่วงตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 4. โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงคูคตลำลูกกา 5. โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงสมุทรปราการบางปูทั้งหมดนี้คือภารกิจที่สำคัญยิ่งที่กระทรวงคมนาคมและรฟม.จำเป็นต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมของไทยในอนาคตเพื่อสร้างความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทางยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนมุ่งสู่การขนส่งที่ยั่งยืนสามารถขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศพัฒนาประเทศต่อไปให้ประเทศไทยมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน